ผมอยู่ไม่ไหวยังไงก็ออกไม่ไล่ก็ออกไม่ต้องให้บอกหรอกเจ้านายไม่ใช่จะลืมคุณคนแต่ทนต่อไปผมมีแต่ตายกับตายแน่นอนผมอยู่บ้านนาเวลาใช้ควายใช้หน้าพอบ่ายก็ยังต้องให้มันพักร้อนไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ